หินต่างๆพวกนี้เป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งมั่นคงพูดจริงทำจริงพวกนี้ระเบียบจัดเพราะนั้นระวังเลยนะเวลาไปเจอสาวๆเจอหนุ่มๆชอบเขียนกำแพงนะครับพวกนี้ระเบียบจัดเข้มงวดมากข้อดีของเขาคือชอบการครอบครองเพราะนั้นเขาจะครอบครองทุกเรื่องนะครับเป็นคนมีระเบียบวินัยเข่งครัดนะเพราะนั้นเวลาเราเจอคนเขียนพวกประเภทนี้เราก็ต้องรู้ความคิดเขาด้วยนะครับจะทำให้เราอ่านใจคนง่ายเพราะนั้นงานศิลปะเนี่ยเวลาเราเห็นศิลปินทั้งหลายเขียนรูปเพราะนั้นเราสามารถเข้าใจเรื่องสีเรื่ององค์ประกอบวิธีการแทนค่าต่างๆได้มากมายนะครับต่อมาอยู่ๆชอบเขียนกากบาทผิดถูกอะไรเงี้ยเนาะเป็นรูปไม้กางเขนบ้างพวกนี้เป็นคนที่เขาว่ามาเนาะยึดมั่นในศาสนาชอบเรื่องเกี่ยวกับความดีความถูกต้องมีธรรมะพวกนี้ข้อดีคือชอบเสียสละเพราะนั้นเวลาเราไปเจอใครเนาะเราอยากให้เขารู้ว่าเราเสียสละแล้วก็ขีดกากบาทหรือเปล่าเพราะนั้นอันนี้มันเป็นวิธีการอ่านใจง่ายๆนะครับสำหรับคนที่เขียนอะไรเวลาเผลอต่อมาอยู่ๆคิดอะไรไม่ออกก็เขียนดึงเป็นลวดสปริงครับวนไปวนมาเป็นลวดสปริงเนี่ยพวกนี้เราเหมือนกับไร้สาระเนาะแต่จริงๆพวกนี้เป็นพวกที่รู้จักกาลเทศะพอดีเจ้าที่เข้ามาขอบคุณมากครับแอบมาใช้ตึกเขาครับตอนนี้ลุงไม่มีสารอยู่นะลุงก็ล่องลอยไปล่องลอยมาสักพักหนึ่งเดี๋ยวลุงจะหาสารแอบมาเช่าไลฟ์สดหน้าร้านเขาอยู่เตรียมไว้ให้นะสารครับเสาเดียวขอบคุณอาจารย์มากที่อุตส่าห์ให้พื้นที่เนาะวันนี้อาจารย์แต่งตัวสบายๆเห็นไหมมากับลูกสาวคราวนี้คนที่เขียนรูปสปริงครับเป็นคนที่รู้จักกาลเทศะเข้าสังคมเก่งวางตัวดีแล้วก็รู้จักระบบในการจัดการนะครับเพราะฉะนั้นเราจะอ่านออกเลยถ้าเรามีลูกน้องมีลูกพี่ชอบเขียนรูปสปริงเนี่ยพวกนี้เก่งเรื่องการจัดการนะครับต่อมาเขียนรูปแจกันกับดอกไม้เอาละสิบางคนเขียนดอกเดียวบางคนเขียนหลายดอกบางคนเขียนดอกไม้เรียงกันบางคนเขียนดอกไม้ละเกะละกะดอกไม้กับแจกันหมายถึงความมีกึ๋นเฉลียวฉลาดนี่เขาว่ามาเนาะแต่ส่วนใหญ่มันก็ถูกต้องนะครับสำหรับการอ่านภาพทางจิตวิทยา100เนี่ยน่าจะถูกสัก110เลยนะเพราะนั้นอะไรก็ตามที่มันถูกวิจัยวิเคราะห์มาแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่นักเรียนศิลปะวิจัยนะครับเป็นเรื่องทางด้านนักจิตวิทยาเขาก็วิเคราะห์มาเพราะนั้นไองานศิลปะเนี่ยมันจึงมีทางด้านศิลปะบำบัดทางด้านศิลปะทางจิตวิทยาเนาะซึ่งมีทั้งจิตวิทยาของเด็กและผู้ใหญ่นะครับทีนี้แจกันดอกไม้หมายถึงความเฉลียวฉลาดรอบคอบเป็นคนที่รักสงบสันตินะครับสำหรับคนที่เขียนดอกไม้ดอกเดียวนะบนแจกันนะปรากฏว่าถ้าเขียนหลายดอกเป็นไงเป็นคนที่จินตนาการก้าวไกลแต่อย่าหลายดอกมากเนาะเดี๋ยวมันจะเป็นเพ้อเจ้อเพราะนั้นเขียนหลายดอกจะเป็นคนที่มีจินตนาการก้าวไกลแล้วก็เป็นคนที่รู้จักสร้างสรรค์นะครับเป็นคนสนุกสนานต่างกับดอกไม้ดอกเดียวเลยเห็นไหมดอกไม้เหมือนกันดอกหนึ่งกับหลายดอกความรู้สึกต่างกันปรากฏว่าเขียนดอกไม้ไม่เป็นระเบียบพวกนี้ข้อดีคือเขียนอิเลเกะกะเห็นไหมเป็นคนที่มีอารมณ์ดีครับเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเหมือนกับใครเมื่อกี้ที่มีเสน่ห์ในตัวจำได้ไหมถ้าจำไม่ได้กลับไปย้อนเพราะลุงก็ยังไม่ได้กินยามากระตุ้นให้สมองมันจำได้เนาะต่อมาปรากฏว่ามีบางคนชอบเขียนตัวเลขไม่เกี่ยวกับวันที่1กับ16นะไอ้1กับ16เนี่ยอีกตัวเลขเนี่ยคนละอย่างนะครับถ้ามี100 คูณ 100อะไรเนี่ยต้องระวังนะต้องระวังให้ดีเพราะนั้นคนที่เขียนกับตัวเลขนะครับเหมือนกันเหมือนที่เราคิดน่ะเห็นไหมไม่ใช่หวยแต่มันคือหวยมันคือการคิดเกี่ยวกับเรื่องเงินทองนี่พวกนี้ครับก็จะมีหน้าที่เกี่ยวกับการทำด้านฐานะการเงินอะไรต่างๆเนาะแล้วเขาก็จะเผลอเขียนตัวเลขมานะครับทีนี้ตัวเลขเนี่ยมันมีความสำคัญตรงนี้ตรงที่ตัวหนาตัวบางลุงยังไม่เฉลยเนื่องจากว่าลุงยังไม่ได้ไปโหลดข้อมูลมาเนาะไว้เฉลยวันหลังจริงๆมันมีวิธีการคิดอีกนะครับในการลงเส้นลายเส้นเขียนแบบมั่นคงเขียนแบบตั้งใจเขียนแบบเส้นเบาเส้นหนักนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องทางด้านจิตวิทยาสำหรับที่เราเรียนศิลปะน่าสนใจมากนะครับคราวนี้ปรากฏว่าคนที่เขียนตัวเลขคิดแต่เรื่องเงินเรื่องทองไม่นึกถึงสุขภาพเลยนะครับทำงานหามรุ่มหามค่
หรือว่าฝันวันนี้จะต้องตีหวยเลขอะไรวัน1/16เนี่ยซึ่งเป็นประเทศเดียวในโลกหรือเปล่าไม่รู้ที่ทุกอย่างเป็นตัวเลขหมดเช่นคังคกเดินมาก็เอาแป้งไปทาท้องมันเจอต้นไม้ก็เอาแป้งไปโรยนางตานีนี่ขาวผ่องไปหมดแล้วตอนนี้ขูดเลขเห็นเลขกันใหญ่เพราะนั้นคนที่เขียนรูปตัวเลขนะครับจะเกี่ยวกับเรื่องการเงินต่อมาคนที่อยู่ๆปุ๊บเผลอชอบเขียนเรื่องเกี่ยวกับตัวอักษรย่อเช่น A B C ชื่อนายบักขุยก็เขียนตัว B ชื่อนายสำเพ็งก็เขียนตัวอะไรเนาะเพราะนั้นจะเขียนตัวย่อครับไม่ว่าภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาจีนเหมือนกันหมดแล้วก็เหมือนกันหมดทั่วโลกนะพวกนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์น่าประทับใจนะครับแล้วก็อะไรอีกเนาะปัญหาของเขาคือไม่ค่อยมั่นใจตัวเองตลกดีแต่ไม่มั่นใจตัวเองนี่นะแต่กลับมีความมุ่งมั่นซึ่งมันสวนทางกันเลยนะมันเหมือนกับคนสองบุคลิกไปเลยนะคราวนี้ต่อมาชอบเขียนรูปคนไม่ต้องเขียนรูปเหมือนนะเขียนหัวกลมๆมีแขนมีขาเป็นเส้นอะไรก็ได้ชอบเขียนรูปคนเนี่ยพวกนี้กำลังอยู่ในสภาวะที่เราเรียกว่าปั่นป่วนทางอารมณ์เนาะรู้สึกว่าไม่มั่นใจตัวเองก็จะเขียนรูปคนขึ้นมาแล้วก็อยากหนีปัญหาอยากหนีความรับผิดชอบไม่รู้ว่าอยู่ๆเจ้านายสั่งงานอะไรก็ตามแล้วเราก็เขียนรูปอย่างนี้ออกมาปุ๊บมันหมายถึงเราต้องการหลีกเลี่ยงปัญหาเหล่านั้นหรือหลีกเลี่ยงเรื่องการงานเหล่านั้นนะครับต่อมาชอบเซ็นลายเซ็นอันนี้ไม่ใช่ปลอมลายเซ็นเนาะเซ็นลายเซ็นตัวเองออกแบบลายเซ็นตัวเองนะครับจะมีนักเขาเรียกอะไรหมอเป็นหมอแล้วเนาะเดี๋ยวนี้อะไรก็เป็นหมอไปหมดแล้วเช่นหมอความหมอดูหมอนู่นหมอนี่ไม่เกี่ยวกับหมอผ่าตัดเลยเป็นหมอไปหมดแล้วเราเขียนลายเซ็นนะครับอะไรก็ตามที่มันเขียนจากความมั่นใจเนาะหมายถึงเราพยายามจะแก้ปัญหาบางอย่างที่มันอยู่ในตัวเรานะครับแล้วก็ชอบเอาตัวเองเป็นอะไรแกนของจักรวาลโลกพวกนี้ถือตัวเองเป็นใหญ่เลยนะเพราะนั้นพวกที่ชอบเซ็นทั้งหลายเนี่ยจะถือเอาตัวเองความคิดตัวเองเป็นหลักเลยนะครับไม่เกี่ยวกับลายเซ็นเป็นรูปถ้วยรับเงินรับทองอันนี้อีกเรื่องหนึ่งเนาะลุงไปเห็นนักธุรกิจคนหนึ่งครับวันหนึ่งลุงได้รับใช้ที่บริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งเนาะปรากฏว่าเจ้าของบริษัทเนี่ยเขานั่งคุยกับลุงอยู่ปรากฏมีหมอดูเข้ามาเป็นนักดูลายเซ็นเขาก็เอามาเซ็นเดี๋ยวผมจะทายให้ปรากฏก็ทายลายเซ็นท่านผู้ใหญ่คนหนึ่งก็เซ็นปุ๊บเขาบอกเนี่ยถ้าเกิดคุณแก้ลายเซ็นนะคุณจะได้ทำธุรกิจเป็น100 ล้านเลยเขาถามจริงเหรอผู้ใหญ่คนนั้นก็ถามหมอดูจริงเหรอหมอดูรับปากเลยถ้าแก้ตามนี้นะคุณจะได้ทำธุรกิจเป็น100 ล้านเลยไม่เชื่อก็มาวางเงินพนันกันได้เลยปรากฏว่าคนนั้นเขาทำธุรกิจอยู่10,000 ล้านเป็นไงถ้าเขาแก้ลายเซ็นปุ๊บไปทำเป็น100 ล้านดีไหมเพราะนั้นลายเซ็นมันเป็นเรื่องจิตวิทยานะครับเป็นเรื่องวิธีการถ่ายเพราะนั้นคนที่ไปดูดวงนี่มีไม่กี่ประเภทหนึ่งถ้าเป็นผู้หญิงอกหักรักคุดอกหักรักคุดอันดับ1เนาะอันดับ2การเงินแฟนไปหากิ๊กเนาะไปหากิ๊กผู้หญิงไม่เท่าไหร่ไปหากิ๊กผู้ชายในเรื่องใหญ่เลยเพราะนั้นผู้หญิงไปหาหมอดูเนี่ยมีไม่กี่อย่างเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงเข้ามาหาสามีเกี่ยวกับเรื่องความรักของตัวเองนะครับแล้วก็เรื่องการเงินเล็กๆน้อยๆเพราะนั้นหมอดูมันจะรู้จิตวิทยาเรื่องนี้มันจะถ่ายเรื่องนี้เป็นหลักผู้ชายก็มีอยู่2อย่างก็1เมื่อไหร่จะรวยเมื่อไหร่จะอย่างเมียจะตายได้เงินจากประกันชีวิตเพราะนั้นหมอดูเนี่ยมันมีทั้งจริงและไม่จริงเพราะนั้นพวกนี้เป็นนักจิตวิทยาเนาะเหมือนกับตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องร่างทรงทั้งหลายก็เป็นนักจิตวิทยานะครับก็อ่านภาษากายเราออกส่วนใหญ่ก็จะทักเรื่องไม่ดีส่วนใหญ่ถ้าเกิดเห็นคนแต่งตัวดีๆน่าจะยิ้มแย้มแจ่มใสก็จะทักเรื่องดีหมดเพราะนั้นมันเป็นเรื่องจิตวิทยาหลังจากนี้ไปเราเรียนศิลปะปุ๊บแล้วก็อ่านเรื่องนี้จากวิธีการคิดในการเผลอที่เราเขียนรูปต่างๆนะครับต่อมานอกจากลายเซ็นปุ๊บปรากฏว่าชอบเขียนรูปสัตว์ใครเคยเขียนรูปกระต่ายรูปแมวรูปเป็ดไหมรูปหงส์รูปเสืออันนี้แหละคือสภาพจิตใจที่เรามีอยู่เพราะนั้นใครยิ่งเขียนสัตว์ร้ายเท่าไหร่นะครับน่ากลัวเท่าไหร่คนนั้นลึกๆร้ายลึกเลยคนเขียนการ์ตูนสัตว์ที่เป็นน่ารักกระรอกเป็ดเปิดอะไรพวกนี้ก็จะมีจิตใจอ่อนโยนเพราะนั้นกระต่ายสิงโตหมาป่าความหมายมันต่างกันโดยสิ้นเชิงสัตว์คล้ายๆกันนะครับเพราะนั้น
ให้ดูองค์ประกอบของตัวสัตว์นั้นเป็นหลักดูลายเส้นเป็นหลักว่าเขาเขียนหนักแน่นไหมถ้าเกิดเขียนแบบบางเบานะครับพวกนี้มีจิตใจอ่อนไหวแล้วก็มีสภาพจิตใจลึกๆไปเกี่ยวข้องกับสัตว์ชนิดนั้นนะครับต่อมาชอบเขียนรูปทรงเลขาคณิตรูปเพชรบ้างรูปอะไรบ้างเคยเห็นไหมขีดเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมเป็นรูปเพชรอะไรแข็งๆนะครับพวกนี้เป็นไงถ้าเขียนรูปเพชรมันแข็งไหมแต่ปรากฏว่าปากแข็งกว่าพวกนี้เป็นคนปากแข็งนะครับปากกระใจอาจจะไม่จ่อหากันเนาะนี่เป็นปากเหล็กครับ เขียนเหมือนเพชรอาจารย์แซมมาว่าเป็นปากเหล็กเนาะปัญหาของพวกนี้แต่มันเป็นข้อดีเนาะเขาไม่เก็บความรู้สึกคิดอะไรปุ๊บปากกับความคิดมันตรงกันเลยเช่นนึกอะไรก็ตามพูดทันทีเพราะนั้นพวกนี้ก็ดีอย่างหนึ่งข้อเสียก็คือพูดไปโดยที่อาจจะไม่ได้ไต่ตรองไว้ก่อนนะครับแล้วก็ปัญหาของพวกนี้ก็คือชอบระแวงคนอื่นทุกอย่างไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขาจะเดินมาเอาของมาให้มาให้กูทำไมวะหรือก็จะมายืมของมันจะยืมไปทำอะไรพวกนี้จะระแวงทุกเรื่องนะครับแต่ว่าพวกนี้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือการปรับทัศนคติของเขาใหม่เนื่องจากว่าเขามองคนอื่นเป็นแง่ลบเยอะมากเนาะเขาว่ามาเนาะถ้าผิดก็ต้องไปโทษนักจิตวิทยาเนาะพอลุงก็อ่านเข้ามาอีกทีหนึ่งคราวนี้ต่อมาครับนอกจากเรื่องเพชรอะไรต่างๆแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องเขียนเกี่ยวกับเมื่อกี้เส้นตะปิงเนาะรู้จักเส้นขดหอยไหมเป็นม้วนสวยๆนะครับพวกนี้หมายถึงการแก้ปัญหาหมายถึงเป็นคนที่มีความแตกต่างเกี่ยวกับงานที่เกิดขึ้นนะครับปรากฏว่าพวกนี้เป็นคนอัจฉริยะนะครับเขียนเส้นขดหอยเนี่ยเขาจะคิดเรื่องง่ายๆอัจฉริยะเนี่ยมันมีหลายประเภทเนาะบางคนคิดว่าอัจฉริยะคือการสร้างจรวดวิธีการคิดสูตรเคมีต่างๆบางคนทอดไข่เป็นอัจฉริยะมีไหมอัจฉริยะเนี่ยมันมีตั้งหลายอย่างนะครับเหมือนกับในศาสนาพุทธเนี่ยเขาจะมีอะไรพระอรหันต์นี่มีตั้งหลายอย่างอย่างเช่นลูกพระพุทธเจ้าชื่อพระอะไรเนาะลาหุนนะครับตอนบวชเป็นเนรปุ๊บเป็นอัจฉริยะแล้วก็เป็นอะไรเขาเรียกอะไรนะพระอะไรใครรู้มั่งตอบมาลุงมีรางวัลเป็นพระองค์หนึ่งที่สำเร็จด้านหนึ่งนะครับปรากฏพระราหุลเนี่ยเป็นคนชอบเรียนหนังสือมากเลยเพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงยกให้ท่านเป็นตำแหน่งนี้ เป็นเขาเรียกอะไรเป็นผู้ที่มีความรู้นึกออกไหมรู้บางคนนึกว่าพระที่มีตำแหน่งนี้ปุ๊บคือรู้ทุกเรื่องไม่ใช่นะครับบางคนถามเก่งบางคนจำเก่งบางคนสังเกตเก่งบางคนไปแล้วมีเสน่ห์อย่างเช่นใครมีเสน่ห์นะเวลาเดินบิณฑบาตปุ๊บจะมีสาวๆเข้าแถวเป็นร้อยเป็นพันเลยนะบางครั้งเนี่ยมาถึงเป็นหลักหมื่นเลยนะครับก็คือพระสังฆจายนะซึ่งมีรูปพันสวยงามมากงดงามมากเนาะวิธีการเดินมันแมนดูแล้วเท่ผ้าจีวรปลิวพิ้วสาวๆก็อยากจะเอาอาหารมาถวายท่านเพราะนั้นพระพุทธองค์เลยให้พระสังฆจายนะเนี่ยเดินนำหน้าในการบิณฑบาตเวลามีพระสงฆ์ต่างๆมาอยู่รวมกันเยอะๆจะมีสาวๆรอเอาอาหารดีๆมาถวายตลอดเพราะนั้นเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับอันนี้ต่อมาคนชอบเขียนเรื่องรถยนต์คือคนที่มีหัวสมัยใหม่เนาะคิดค้นข้อดีของเขาคือเป็นคนขาลุยไม่ใช่พวกช่างกลไปตีกันเนาะขาลุยทุกเรื่องอยากทำอะไรก็ลุยเต็มที่นะครับเดินหน้าเต็มร้อยแล้วก็มีนิสัยคือกล้าได้กล้าเสียอันนี้คือข้อดีของคนที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์นะครับต่อมาลุงพลิกด้านผิดซะแล้วคนที่เขียนรูปพระอาทิตย์ครับเป็นคนที่สามารถคลี่คลายปัญหาอะไรได้อย่างเช่นเราคลี่คลายปัญหาอะไรได้เนี่ยอยู่ๆเราชอบเขียนรูปพระอาทิตย์เนาะไม่ว่าจะเป็นเส้นเป็นประกายเป็นเปลวเพลิงอะไรต่างๆพวกนี้สามารถปรับความเข้าใจสามารถสร้างความสบายใจความภูมิใจก็จะเขียนรูปพระอาทิตย์ขึ้นมาบางครั้งเราไม่เขียนพระอาทิตย์ไปเขียนรูปพระจันทร์เสี้ยวแสดงว่าตอนนี้เป็นไงพระจันทร์อยู่กลางคืนเพราะนั้นพระจันทร์ก็คือหมายถึงเพศหญิงพระอาทิตย์หมายถึงเพศชายเนาะเดี๋ยวลุงจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับพระประจำวันนี้อีกมันจะสอดคล้องกันหมดเป็นเรื่องเพราะนั้น
ในทุกศาสนาในทุกสัญลักษณ์เนี่ยมันมีทางด้านจิตวิทยาอยู่เพราะฉะนั้นพระจันทร์หมายถึงผู้หญิงหมายถึงความงามหมายถึงความรักเห็นไหมถ้าเกิดเผลอๆปุ๊บแล้วแอบหลงรักใครอาจจะเขียนรูปพระจันทร์เสี้ยวหมายถึงผู้หญิงนั่งงออยู่เปล่าไม่รู้นะหมายถึงความรักหมายถึงการแอบรักใครสักคนหนึ่งหมายถึงความเหงาความเศร้าอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆแต่ปรากฏว่าพวกนี้จะเป็นพวกที่มีไอเดียใหม่ๆตลอดเวลานะครับต่อมาคนเขียนรั้วที่เป็นซี่ๆเมื่อกี้รั้วที่เป็นกำแพงหนาๆเนาะอันนี้รั้วเป็นซี่ๆพวกนี้เป็นพวกโดดเดี่ยวปิดกั้นตัวเองจากสังคมนะครับชอบสันโดษไม่วุ่นวายกับใครปรากฏว่าพวกนี้ข้อดีเขาคือไม่มีความทุกข์เลยนะเขาไม่สนใจใครไม่สนใจโลกชอบอยู่คนเดียวเพราะนั้นเขาตัดปัญหาทั้งโลกออกหมดเลยนะครับต่อมาชอบเขียนเครื่องบินเขียนเรือนะครับพวกนี้เป็นพวกชอบท่องเที่ยวชอบสนุกกับการใช้ชีวิตชอบการเดินทางชอบแสวงหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันแปลกใหม่ชอบเผชิญหน้าในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับพวกนี้เป็นคนที่มันในชีวิตไว้ง่ายต่อมาเมื่อกี้เขียนรั้วแล้วเนาะเขียนช่องสี่เหลี่ยมไปแล้วอันนี้เป็นตารางนะครับเขียนตารางเหมือนตารางหมากคอสเงี้ยเนาะจะเขียนพวกนี้เราเห็นความเป็นระเบียบเมื่อกี้ต่างกันเลยที่เขียนรูปสี่เหลี่ยมหลายๆอันซ้อนกันพวกเขียนตารางนี้เป็นพวกที่กำลังสับสนกำลังอึดอัดไม่สามารถแสดงออกอะไรได้กูก็เขียนเป็นตารางช่องเขียนโดยที่ไม่รู้สึกตัวเลยนะครับต่อมาชอบเขียนรูปในตาอย่างเดียวเลยตอนนี้ไม่ว่าจะตาเล็กตาน้อยตาเหมือนไม่เหมือนก็ตามเขียนรูปในตาอย่างเดียวไม่รวมจมูกปากนะชอบเขียนในตาเพราะนั้นพวกนี้ในตาหมายถึงอะไรเนาะประตูแห่งความรักพวกนี้ก็จะมีความรักซ่อนอยู่นะครับหรืออาจจะกำลังเพ้อฝันถึงใครอะไรเงี้ยเรื่องรักๆใคร่ๆนะครับมีจินตนาการสูงนะครับพวกนี้มีความสัมพันธ์พิเศษกับคนรักก็จะเผลอเขียนรูปในตาเนาะมีความสุขความประทับใจเกี่ยวกับคนใดคนหนึ่งก็จะเขียนรูปในตาขึ้นมานะครับต่อมาชอบเขียนรูปต้นไม้ไม่ว่าจะต้นเล็กต้นใหญ่นะครับพวกนี้หลุดพ้นจากความคิดในเรื่องปกติเลยพวกนี้เป็นพวกที่มีจินตนาการเรียกว่าสุดเจ๋งเลยเนาะเก่งมากจินตนาการเพ้อฝันมีความสุขนะครับพวกนี้เชื่อมั่นมีความก้าวหน้านะครับแล้วก็อยากจะเผยแพร่อะไรบางอย่างเพราะนั้นลองดูซิวันนี้เราเขียนรูปต้นไม้ไหมอยากเผยแพร่อะไรไหมบางคนไปรู้เรื่องตัวเลขสำคัญมาในวันที่1กับ16อยากเผยแพร่คนอื่นอยากจะไปจุดธูปให้เขารู้แล้วอาจจะเผลอเขียนรูปต้นไม้ก็ได้นะครับเพราะนั้นไม่รู้แม่น้ำสองตอนนี้จุดธูปแล้วเขียนรูปต้นไม้ไหมนะครับอาจจะอยาก